เดี๋ยวจะลองทำทอดถั่วงอกนะคะให้ดูว่าทำยังไงง่ายนิดเดียวค่ะ ก็จะมีกระมังพลาสติกแล้วก็ตะแกรงแอปพลายเอาหาอะไรก็ได้นะคะเป็นตะแกรงวางไว้อย่างนี้แล้วก็ผ้าชุบน้ำนะคะวางไว้ข้างบนนี่นะคะเห็นไหมเอ่ยโอเคนะคะขยับนิดนึงแล้วก็แผ่นพลาสติกนะคะอันนี้ซื้อที่ตามร้านงานฝีมือค่ะวางไว้แล้วก็ผ้ากระสอบค่ะแล้วก็จะมีถั่วเขียวนะคะแช่ไว้ทั้งคืนแล้วก็โรยเข้าไปบนนี้บนผ้ากระสอบก็กะเอาแล้วกันนะคะอย่าให้เขาซ้อนกันให้เขาอยู่ชั้นเดียวนะคะประมาณนี้ค่ะนี่นะคะโอเคเสร็จแล้วก็ใช้ผ้าขาวนี้อีกทีนึงวางทับนะคะแล้วก็แผ่นพลาสติกอีกอันหนึ่งแล้วก็ผ้ากระสอบแล้วก็ถั่วเขียวอันนี้ทำ2 ชั้นค่ะเพราะภาชนะมีอยู่เท่านี้เองสามารถใช้ได้2 ชั้นนะคะก็เกลี่ยให้เขาแบบอยู่ชั้นเดียวเห็นไหมเอ่ยประมาณชั้นหนึ่งนะคะเกลี่ยให้ทั่วๆนะคะแล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำพวกผ้าพวกนี้ต้องชุบน้ำก่อนนะคะอีกผืนหนึ่งวางประกบข้างหน้าไว้นะคะแล้วก็เอาน้ำค่ะน้ำเปล่าธรรมดานี่แหละค่ะลดไว้เลยลดไปเลยนะคะลดให้ชุ่มๆถ้า2 ชั้นก็ประมาณ2 ถ้วยน้ำนะคะอันนี้เป็นวิธีที่แบบลดน้ำครั้งเดียวนะคะไม่ต้องลดหลายครั้งนะคะเสร็จแล้วก็เอาฝาพลาสติกอันนี้ค่ะอันใหญ่ดีครอบไว้นะคะเสร็จแล้วค่ะเอามาเก็บแอบไว้นะคะต้องแอบไม่ให้เขาโดนแดดนะคะในตู้ค่ะอันนี้จะแอบไว้ในตู้โชว์ให้ดูใกล้ๆนะคะนี่ค่ะใส่ไว้ในตู้อย่างนี้แล้วก็ปิดไว้นะคะแล้วทิ้งเอาไว้ทั้งคืนอันนี้ทำตอนเช้าประมาณ10 โมงทิ้งเอาไว้ทั้งคืนเลยนะคะพอพรุ่งนี้เช้าก็เอาเขาออกมาแล้วก็เปลี่ยนน้ำค่ะยกพวกถั่วออกมานะคะแล้วก็เทน้ำทิ้งโชว์ให้ดูสมมุติว่าเช้าแล้วก็เอาเขาออกมาแล้วก็ดึงตะแกรงขึ้นนะคะแล้วก็เทน้ำออกแล้วก็วางเข้าไปใหม่นี่ค่ะนี่นะคะแล้วก็ลดน้ำให้ชุ่มๆแล้วก็ปิดฝาครอบแล้วก็เข้าไปใหม่อีกทีนึงทำอย่างนี้ประมาณสัก2-3 วันนะคะแล้วเขาก็จะโตขึ้นเอาไว้ถ้าเกิด3 วันแล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอีกทีนึงนะคะวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะเป็นอันว่า4 วันผ่านไปนะคะ
ไม่ใช่3 วันอย่างที่คาดหวังไว้ เพราะว่าไปเปิดดูตอนอายุ3 วันเขายังรู้สึกไม่โตเต็มที่ดีนี่แหละค่ะตะดาออกมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวดูกันนะคะว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงโตขึ้นมากค่ะนี่ให้ชัดๆ2 ชั้นนะคะ แต่ดูแล้วชั้นบนจะไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนชั้นล่าง เพราะว่าชั้นล่างเนี่ยเขาจะต้องออกกำลังกายทุกวันโดยแบกชั้นบนไว้ฉะนั้นคิดว่าครั้งหน้าถ้าจะทำใหม่ น่าจะเอาผ้าขนหนูหนาๆหน่อยชุบน้ำแล้ววางไว้เพื่อให้ชั้นบนเขาเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายทุกวันเหมือนชั้นล่างน่าจะน่าจะเป็นความคิดที่ดีโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวจะลองให้ดูว่าทำยังไงต่อไปนะคะทีนี้ความที่ว่าชั้นล่างนี้มันน่าจะแข็งแรงกว่าก็เลยจะเอาโชว์อันที่เป็นชั้นล่างให้ดูว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวจะขยับนิดหน่อยจะเอาชั้นบนจะเอาชั้นบนออกไปก่อนเห็นรากไหมคะไม่เห็นรากไหมคะรากอันนี้จะเป็นชั้นล่างขึ้นมาได้โอเคนะคะออกไปก่อนขยับให้เห็นชัดๆหน่อยว่าจะทำอะไรต่อไปก่อนนี้ค่ะเอาเขาเขย่าลงในอ่างน้ำที่มีน้ำไว้แล้วก็เอามีดนะคะตัดเขาออกมาชั่วตัดเข้ามาเรื่อยๆอันนี้เป็นการตัดรากไปเลยค่ะเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นถั่วงอกออกมาเขาก็จะไม่มีรากให้เราน่ารำคาญนี่ค่ะตัดเขาออกมาเลยเห็นไหมคะไม่ยากเลยค่ะแล้วก็จะได้ถั่วงอกที่สวยงามขาวสะอาดแล้วก็ไม่มีพิษด้วยไม่มีสารพิษผสมข้อคือภูมิใจค่ะที่ได้ทำเองอร่อยเวลาทำอาหารเนี่ยค่ะเสร็จแล้วนะคะทีนี้พอล้างเสร็จแล้วเอาเปลือกอะไรเขาออกใช่ไหมคะเห็นหน้าหน่อยพอเอาเปลือกอะไรเขาออกมาเสร็จแล้วนะคะถ้าสมมุติว่าจะต้องใช้หลายวันเราก็เอาเขามาเก็บแล้วก็แช่น้ำอย่างนี้นะคะอันนี้นะคะเก็บมาได้วีคนึงแล้วค่ะก็ยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะทุกท่านที่ชมแล้วถ้ามีอะไรดีๆก็จะมาลงให้อีกนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ชมนะคะ